สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง DIY and Craft วันนี้เรามาทำเหรียญโปรยทานดอกบัวอรุณโรจน์มีลักษณะเหมือนดอกบัวตูมที่กำลังเบ่งบานนะคะ ถ้าเรามองจากด้านข้างก็จะเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมนะคะเพื่อนๆสามารถทำเป็นตัวเปล่าใส่เหรียญทีหลังได้ค่ะอุปกรณ์มีดังนี้ค่ะมีริบบิ้นตาระฆังเบอร์2สีขาว4เส้นยาว80เซนติเมตรสีบานเย็น8เส้นยาว23เซนติเมตรตัดปลายแหลม1ด้านตัดตรง1ด้านนะคะสีบานเย็น8เส้นยาว45เซนติเมตรสีชมพูพาสเทล8เส้นยาว45เซนติเมตรเหรียญแหนบและกรรไกรลูกปัดมุกสีขาวปืนกาวและกาวแท่งเรามาเริ่มต้นด้วยการทำเกสรดอกบัวตูมกันก่อนนะคะเราจะใช้ริบบิ้นสีขาวพับให้ห่างกัน3เซนติเมตรโดยให้ด้านยาวกว่าอยู่ด้านบนเริ่มต้นด้วยการทำฐานสีนะคะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมาค่ะเส้นที่2คล้องเส้นที่1เส้นที่3คล้องเส้นที่2เส้นที่4สอดเข้าไปในเส้นที่1แล้วคล้องเส้นที่3แล้วดึงให้กระชับค่ะต่อไปทำฐาน8นะคะโดยจับริบบิ้นพับทะแยงมุมทั้ง4เส้นค่ะเส้นสุดท้ายสอดล็อกริบบิ้นค่ะต่อไปทำบนสีล่างสีนะคะจับริบบิ้นเส้นที่1เส้นที่2ทับเส้นที่1เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ทับเส้นที่3แบบนี้ก็คือบนสีล่างสีนะคะจับริบบิ้นเส้นที่1วางลงค่ะแล้วจับเส้นด้านล่างขึ้นมาด้านบนเส้นที่2วางลงเส้นล่างขึ้นบนเส้นที่3วางลงเส้นล่างขึ้นบนเส้นที่4วางลงเส้นล่างขึ้นบนเส้นที่5วางลงค่ะเส้นที่6เราจะสอดเข้าไปในช่องที่1เส้นที่7สอดในช่องที่1แล้วออกในช่องที่2เส้นที่8สอดในช่องที่1ช่องที่2แล้วออกในช่องที่3แล้วดันริบบิ้นเข้าหากันตรงกลางนะคะพลิกกลับด้านค่ะต่อไปเราจะข้าม4เส้นนะคะจับริบบิ้นเส้นที่1ข้าม4เส้นค่ะเส้นที่2ข้าม4เส้นเส้นที่3ข้าม4เส้นเส้นที่4ข้าม4เส้นเส้นที่5เราจะสอดในช่องที่5เส้นที่6สอดในช่องที่5แล้วออกในช่องที่6เส้นที่7สอดในช่องที่5ช่องที่6แล้วออกในช่องที่7เส้นที่8สอดในช่องที่5ช่องที่6ช่องที่7แล้วออกในช่องที่8แล้วดึงให้กระชับนะคะต่อไปพลิกกลับด้านค่ะสอดผ่าน3ช่องนะคะโดยเราจะทำเหมือนกันทั้ง8เส้นค่ะ
แล้วดึงริบบิ้นให้กระชับนะคะ ในขั้นตอนนี้อย่าดึงริบบิ้นให้แน่นเกินไปนะคะ เพราะว่าในขั้นตอนต่อไปเราจะสอดริบบิ้นยากค่ะ นำริบบิ้นสีบานเย็นที่มีความยาว 23 เซนติเมตรนะคะ เราจะสอดที่ด้านบนของริบบิ้นสีขาวนะคะ โดยสอดผ่าน 3 ช่องค่ะ ทำให้ครบทั้งหมด 8 เส้นนะคะ เมื่อทำครบแล้วนะคะ เราก็จะตัดปลายริบบิ้นให้เท่ากันก่อนนะคะ เมื่อเราตัดปลายริบบิ้นเท่ากันแล้วนะคะ จับริบบิ้นโค้งมาแบบนี้นะคะ แล้วนับไปทางขวา สอดในช่องที่ 3 ค่ะ โดยเราจะสอดผ่าน 2 ช่องนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ริบบิ้นคู่แรกดึงให้หลวมๆก่อนนะคะ ต่อไปจับริบบิ้นคู่ทางซ้ายนะคะ จับริบบิ้นโค้งลงมาเหมือนเดิมค่ะ แล้วสอดผ่าน 2 ช่อง ทำให้ครบทั้งหมด 8 คู่ค่ะ เมื่อครบแล้วนะคะ เราก็จะค่อยๆดึงริบบิ้นทีละคู่นะคะ ดึงให้กระชับค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะพลิกกลับด้านนะคะ สอดผ่าน 3 ช่องค่ะ ทำให้ครบทั้งหมด 8 คู่ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เกสรบัวตูมแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทำกลีบดอกกันนะคะ วิธีสังเกต เมื่อเพื่อนๆต้องการจะเปลี่ยนสีดอกบัวนะคะ ให้เราดูที่ริบบิ้นที่มีความยาว 23 เซนติเมตร ที่เป็นเกสรดอกบัวตูมนะคะ ในตัวอย่างก็คือริบบิ้นสีบานเย็น เมื่อเรานำริบบิ้นที่มีความยาว 45 เซนติเมตร นำมาซ้อนกัน เราก็จะให้ริบบิ้นสีบานเย็นอยู่ด้านบนค่ะ ให้ริบบิ้นสีชมพูพาสเทลอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วกลีบดอกที่อยู่ด้านนอกก็จะเป็นสีบานเย็นค่ะ จะเป็นสีเดียวกับริบบิ้นที่มีความยาว 23 เซนติเมตรนะคะ ในขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำริบบิ้นมาซ้อนกันนะคะ
คว่ำดอกลงค่ะริบบิ้นสีบานเย็นอยู่ด้านบนนะคะสีชมพูพาสเทลอยู่ด้านล่างค่ะแล้วสอดเข้าไปใต้ริบบิ้นสีขาวโดยเราจะสอดเข้าไปประมาณ5เซนติเมตรค่ะทำให้ครบทั้งหมด8คู่นะคะเมื่อเราทำครบแล้วนะคะเราก็จะตัดริบบิ้นสีขาวกับสีบานเย็นออกก่อนนะคะเสร็จแล้วเราก็จะตัดปลายริบบิ้นสีบานเย็นกับสีชมพูพาสเทลตัดปลายริบบิ้นให้เท่ากันค่ะจับริบบิ้นขึ้นมาทั้ง2เส้นนะคะแล้วบิดให้เป็นเกลียวบิดแบบนี้นะคะแล้วสอดเข้าไปในช่องทางซ้ายค่ะดึงริบบิ้นให้เข้าไปอยู่ในริบบิ้นสีบานเย็นนะคะต่อไปจับริบบิ้นเส้นทางซ้ายนะคะบิดให้เป็นเกลียวค่ะทำเหมือนเดิมนะคะทำให้ครบทั้งหมด8คู่ค่ะพลิกกลับด้านค่ะแล้วสอดเก็บริบบิ้นโดยสอดผ่าน3ช่องค่ะทำให้ครบทั้งหมด8คู่ค่ะจัดกลีบดอกทีละกลีบแล้วค่อยสอดเก็บด้านล่างนะคะ
เนื่องจากเราใช้ริบบิ้นซ้อนกันหลายเส้นนะคะ เราต้องการให้ริบบิ้นสอดออกมาอยู่ในชั้นล่างสุดนะคะ ดังนั้นเราก็จะใช้ริบบิ้นนำทาง2เส้นค่ะ ใช้มือซ้ายม้วนริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ แล้วม้วนลงมาด้านล่างแบบนี้ค่ะ แล้วพับไปด้านหลัง สอดลงในช่องทางซ้ายค่ะ สอดตรงกลางระหว่างริบบิ้นนำทางนะคะ แล้วดึงริบบิ้นให้กระชับ มือซ้ายจัดให้เป็นปลายแหลมนะคะ มือขวาดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ดึงกลีบดอกให้กระชับค่ะ ทำเหมือนกันทั้งหมด8คู่นะคะ เมื่อเราทำครบแล้วนะคะ เราก็จะดึงกลีบดอกให้เท่ากันอีกครั้งค่ะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลังนะคะ แล้วเราจะสอดในช่องทางขวา ทำให้ครบทั้งหมด8คู่ค่ะ โดยใช้มือซ้ายกดริบบิ้นด้านบนไว้นะคะ จะได้สอดริบบิ้นได้ง่ายขึ้นค่ะ ถ้าเรายังสอดไม่ได้นะคะ
ก็ให้สอดริบบิ้นนำทางก่อนนะคะ ใช้ริบบิ้นสอดนำทางค่ะ แล้วจับริบบิ้นพับมาทางขวา แล้วบิดให้เป็นเกลียว สอดลงในช่องทางขวา แล้วดึงให้กระชับ เราจะทำวนไปทางซ้ายนะคะ ทำให้ครบทั้งหมด 8 คู่ค่ะ เมื่อเราทำครบแล้วนะคะ เราก็จะจัดกลีบดอกให้เท่ากัน จัดกลีบดอกให้สับหว่างกันนะคะ เมื่อเรามองจากด้านบน เราจะเห็นว่ากลีบไหนไม่เท่ากัน เราก็จะดึงให้เท่ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพับริบบิ้นไปด้านหลังค่ะ แล้วสอดลงในช่องทางขวา ทำให้ครบทั้งหมด 8 คู่ค่ะ ทำวนไปทางซ้ายนะคะ ใช้มือซ้ายกดริบบิ้นด้านบนไว้นะคะ เพื่อจะได้สอดง่ายขึ้นค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะแยกริบบิ้นออกนะคะ โดยจับริบบิ้นสีชมพูพาสเทล คือเส้นที่อยู่ทางซ้ายนะคะ พับมาด้านหน้า2 ครั้ง แล้ววัดความยาวที่ด้านล่างนะคะ ถ้ายาวเกินให้ตัดออกนะคะ แล้วสอดลงไปในช่องตรงกลางนี้นะคะ ใช้แหนบช่วยดึงค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ริบบิ้นสอดนำทาง แล้วจับริบบิ้นสีบานเย็น คือเส้นที่อยู่ทางขวานะคะ
พับไปทางขวาแล้วบิดให้เป็นเกลียว สอดลงในช่องทางขวา จัดกลีบดอกให้เท่ากับกลีบดอกชั้นบนนะคะ ต่อไปเราจะทำวนไปทางซ้ายนะคะ โดยสอดริบบิ้นนำทาง แล้วจับริบบิ้นสีบานเย็น พับไปทางขวา แล้วบิดให้เป็นเกลียว สอดลงในช่องทางขวา แล้วดึงริบบิ้นให้กระชับค่ะ จับริบบิ้นสีชมพูพาสเทล พับมาด้านหน้า2 ครั้ง แล้ววัดความยาว ตัดริบบิ้นส่วนเกินออกค่ะ โดยเหลือไว้ประมาณ6 เซนติเมตรนะคะ แล้วสอดลงในช่องตรงกลางนะคะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ทำให้ครบทั้งหมด8 คู่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะจัดริบบิ้นให้เท่ากันนะคะ ถ้าเราจะมองจากด้านบน เราจะเห็นชัดเจนว่ากลีบไหนไม่เท่ากัน เราก็จะดึงให้เท่ากันนะคะ สอดเก็บริบบิ้นสีบานเย็น โดยพับไปด้านหน้า ถ้าริบบิ้นยาวเกินให้ตัดริบบิ้นออกก่อนนะคะ แล้วสอดลงในช่องทางซ้ายนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะบีบริบบิ้นตรงที่เป็นเกลียวนะคะ
โดยเราจะบีบริบบิ้น2 ชั้นด้านล่างนะคะ บีบเพื่อให้กลีบดอกชั้นล่างบานออกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะยิงปืนกาวไปที่เกสรดอกบัวตรงกลางนะคะ แล้วนำลูกปัดมุกสีขาวนำมาติดตรงกลางค่ะ ดอกบัวอรุณโรจน์คือดอกบัวที่เรืองแสง หมายถึงบุคคลที่มีจิตใจที่ดีงาม มีปัญญา ดอกบัวที่มีกลีบบานหลายชั้น หมายถึงบุคคลที่มีความรู้หลายด้าน พร้อมที่จะเบ่งบานอย่างสวยงาม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ